Hello. Now, quite a few people have been asking for this since I have done the reactions to the shows I Told Sunset About You and I Promised You the Moon. So these are the documentaries. Now, from the looks of it, the first four I will have to rent. I'm not sure about I Promised You the Moon, but I think you might have to buy those too. But I'm looking forward to what went in to make this show because these two actors put a lot in, but I also want to know what the crew did. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. โปรเจกต์นี้เนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นจากตอนที่พี่ทำละครเรื่องรักสุดท้าย Oh, yeah, he did My Ambulance, which they were both จบ in. ปุ๊บก็แบบมันมีคู่หนึ่งที่แบบแฟนๆแบบเรียกร้องมากที่แบบอยากจะดูภาคต่ออะไรเงี้ยก็คือต่อกับทีวี But maybe not a ก็คือบิว sad กิ้น ending. หายงอนได้แล้ว He looks so different เยอะ there. มากก็คือใน Twitter คนก็แท็กมาเยอะว่าแบบมีคนชอบตัวละครเราอะไรเงี้ยมันก็เป็นฟีดแบ็กส่วนหนึ่งที่แบบทำให้เราแบบรู้สึกดีอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอยากจะ Well, you kind of left their story in a really ของเต่าทิว dark, sad ภาค place. 2อะไรเงี้ยแต่ว่าเล่าเฉพาะคู่นี้แต่ว่าพอลงดีเทลไปคิดมาแล้วก็แบบเขียนเรื่องใหม่ดีกว่าเพราะรู้สึกว่าเหมือน Oh, why is it? ไอเต่ามันตายไปแล้วก็มีคิดว่าแบบจะมาเป็นวิญญาณดีหรือจะให้ดาวตกอีกรอบดีให้มันกลับมาเจอกันพอคิดไปคิดมาแล้วรู้สึกว่ามันเลยเถิดไปอะไรเงี้ย I'm glad you didn't go with that idea and you ทำเรื่องใหม่ went with what you went with. Yeah, it wouldn't make sense to bring him back. It would work. ที่เราอยากทำจริงๆเป็นความสัมพันธ์ของเด็กผู้ชาย2คนที่ตัวเราอินเองแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะชอบอะไรเงี้ยพี่ก็เลยเอาสิ่งนี้ไปเล่าให้พี่องค์พี่ปิง Okay. ว่าแบบอยากทำคู่นี้ต่อนะอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็ตกลงกันว่าถ้าจะทำรีบทำเลยสุดท้ายก็ Fast, yeah, you did do it ได้ชื่อ fast. เรื่องนี้มาว่าเป็นแปลรักฉันในใจเธอครับ รีบตามมา Their acting is really impressive. Ah, they use this, see? And this is them actually in their moment, in their role. That's really impressive. First translation. Okay, กดอัดเลยนะ1 2 3 And this is how the recording starts, but if okay. It's April ซึ่งวันนี้ 2020. คนที่ประชุมเนาะก็จะมีบิวกินพีเนาะบิวกินโบกมือพีก็นี้พี่บอพุ่มกับพี่ก้อย Don't forget the yeah, I was gonna พี่เกดพี่จูอันนี้คือคนเขียนบทเดี๋ยวเรามาสดๆกันคือไม่อยากเล่าอะไรมากเดี๋ยวเราลองไปดูทีละบรรทัด Wait, they're screenwriters. Isn't one of them also one of the actors จริงๆแล้ว in the show? อายุเท่าไหร่หรือว่าจริงๆแล้วตอนนี้ตัวละครอายุเท่านี้มีวิธีคิดแค่ไหนมีปมยังไงอะไรเงี้ยค่อยๆถามพี่ๆทีมเขียนบทแล้วเดี๋ยวให้พี่ๆเขาช่วยอธิบายได้แต่ว่าคร่าวๆในเรื่องเซตติ้งของเราจะอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็เป็นช่วงเวลาม.6 12th grade. Wow. ซึ่งอะไรนะ Yeah, okay, she's one of the script writers and she was also an actor and in the show in I Promised You the Moon. ก็ซึ่งเต๋มันแปลว่าน้ำชาแต่ถ้า โอเค คือเต๋จือแปลว่าเพศชายอันแน่เก๋มาก Okay. คือเต๋มันเป็นคำฮกเกี้ยนเพราะว่าในเรื่องมันจะเป็นครอบครัวคนจีนฮกเกี้ยนก็พีในเรื่องชื่อโอเอ๋ว His lips. ดูข้างหลังถ้าคิดว่าโอ้ยคืออะไรก็ดูข้างหลังพี่บอสไปนี่ขออะไรนี่โอเอ๋วก็คือเอาของพีก่อนนะโอเอ๋ว Oh, that's what it is. Dessert. ที่แบบมันได้วัฒนธรรมมาจากปีนังอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วความพิเศษของมันคือมันจะมีแค่ที่ภูเก็ตคือโอเอ๋วมันจะเป็น Okay. คือน้ำ Now we know why he has that background. แต่โอเอ๋วมันคือวุ้นขาวๆที่อยู่ในน้ำแข็ง คือแบบว่าไอศครีมมากระฮองอะไรอย่างเงี้ย เด็กภูเก็ตน่ารักซึ่งโอเอ๋ววอลแหวนเนาะแบบถ้าใครเรียกว่าโอเอ๋นี่ผิดนะต้องโอเอ๋วต้องมีวอลแหวนด้วย Oh, ew. อย่างถ้าตอนนี้คาแรคเตอร์มันก็จะพอเห็นคร่าวๆนิดนึงว่าแบบ
พอไม่มีใครเริ่มชวนคุยก่อนก็กลายเป็นไม่คุยกันเลยคือแสดงว่าทั้งสองคนนี้คือลึกๆแล้วแบบอีโก้มากหมายถึง But ว่า arrogant, are they? มึง I guess นึก to อ a อกปะมึง degree. ต้องถักก่อนอะเอาจริงๆจริงๆกูว่านะอะไรนะมึงเหรอ พีเลยเนี่ยมันเลยพีเลย Oh, okay, you're calling him ไม่ต้อง arrogant. พูดไม่ต้องพูด พีชัดอันนี้ใส่เงี้ยชัด ไม่ต้องพูด At least we know a bit more of their actual personality outside of the show. อย่างที่บอกมันมีความแบบอยากเอาชนะที่ค่อนข้างชัดเหมือนกันนะ เตะอะพี่ว่าคาแรคเตอร์มันค่อนข้างแบบแข็งแรงมากคือ อืม มันเป็นคนแข่งขันมาก คือมันเป็นพวกเอาชนะ คือ He's มันต้อง tough เป็น number one อะ But he, อืม yeah, he does ซึ่ง definitely has เดี๋ยว a เดี๋ยวเรา tunnel vision เรื่อย vibe. ๆเนาะเดี๋ยวมันจะมีปมบอกว่าทำไมคนตัวละครตัวนี้ถึงโตมาแบบนี้อะไรเงี้ย อันนี้คือคาแรคเตอร์หรือว่าชีวิตจริงอะ เฮ้ยไม่รู้ อ๋อเหรออ๋อ The little shade that they throw towards one another. ไม่แต่ว่าบิลกิ้นเข้าใจคาแรคเตอร์นี้ใช่ไหมแบบบิลกิ้นแบบ เข้าใจ บิลกิ้นไม่เก่งหรือ เข้า เป ใจ ล่า ลึกเลยเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เข้าใจแบบเข้าใจเลยใช่ไหม อืม เข้าใจแต่ผมว่าพีก็เข้าใจเหมือนกัน Oh, I bet you two do. This is why their friendship is so good. They can kind of throw shade at one เนี่ยมึง another. เอาชนะมันอยู่เนี่ย นี่ไงเห็นปะเห็นปะ มึง นี่ใช่ผม หูย พีไม่เอาพูดไปเถอะอยากเอาชนะก็พูดไปเถอะไปพูดเลยพูดไป ออกมาจากในบทเลยคนนี้ No. ก็เดี๋ยวในเรื่องมันจะมีแก๊งเพื่อนก็คือคร่าวๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอในบทก็ได้ก็คือมันจะมีชื่อไข่ชื่อฟิลิปชื่อบาร์สแล้วก็ชื่อมดอันนี้คือจะเป็นแก๊งเพื่อนของพวกเรา Yeah, that's your group of friends and someone likes you. There he is. They really had an interesting group of friends. They were actually all individual. ควรจะต้องให้มันอยู่ด้วยกันแล้วไม่จมจะเด่นไม่เด่นอะไรมันไม่เกี่ยวเลยมันเกี่ยวกับว่าสิ่งที่เราอยู่มันมีอะไรบ้างเรามีบิวกินเรามีพีเรามีขุนมีสมายใครจะมาเติมให้เราแบบเสริมให้เรื่องมันดูองค์ประกอบแล้วมันดูดีขึ้นอะไรเงี้ยพอเราสร้างแก๊ง You can also tell they're pretty ผู้ young. ชายป้ายขึ้นมาแล้วเป็นผู้ด้วยเนี่ยอยากได้คนหนึ่งที่พูดภาษาใต้เลยความยากคือเดี๋ยวมันจะพูดทองแดงทั้งเรื่องมันอันนี้ต้องแบบลองดูคำดีๆเช่นให้ดีมสอนหน้าเก้าเปิดหน้าเก้าคนดีใช่ไหม So a slight อันนี้ different region นั accent. ดตะโกนเสียงดังบอกใครเพื่อน ไอ้คำว่านี้คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่นี้แบบว่าต้องมีทุกคำ I'm gonna try and pause it right now because unfortunately the internet is really messing up and it's frustrating because I don't like when it pauses like that because it takes me out of this. But what's interesting was him saying here in this moment, the director, to have a southern accent, regional accent, because as he said there, things are said differently and it does give you a different feeling. And as an actor, it is, I imagine, for someone in the north then to switch to a southern accent, like just the difference and the little nuances in it, and clearly for Thai audiences to catch on that. He's really thought through everything in this moment and in this show, and watching that little Zoom call, I imagine it was on Zoom, really gave us a big insight to the two main actors' actual personalities and their friendship. It seems like they're quite competitive with one another. พูดนี้มันเหมือนแบบมันอธิบายไม่ถูกเหมือนกันอยู่ดีเดี๋ยวนี้ก็นี้อะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ก็คือตามบทไม่ต้องเป๊ะหรอกเป๊ะ So at least he doesn't have to follow 100%. แต่ว่ามีแค่ฟิลิปกับปาที่พูดเป็นภาษาใต้อย่างคำว่าหมู่ อ่า เราที่หมู่เราแปลว่าอะไรดี อันนี้ไม่รู้ อ๋ออันนี้ไม่รู้ ผมมีเพื่อนเป็นคนใต้เฉยๆแล้วก็ซึมซับสำเนียงมา อันนี้พูดจริงปะเนี่ยไม่ใช่คนใต้หรอ ครับไม่ใช่ เหมือนมากเลยเนาะ พูดเหมือนชาติเป็ด That's pretty good if people thought you were from the south and you're not. มันแบบตีอะไรแบบ ใช่ค่ะ แต่คือแบบคำว่าเปลดในภาคกลางจะหยาบมากใช่ไหมคะแต่ภาคใต้มันคือพูดกันเหมือนแบบแม่ง Just like a word that could sound like a swear somewhere else, but here it just means จะ down. เป็นแบบ ใช่เปรต ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นฮาโรยมันจะเป็นแค่500คือถ้าจะ So เล่น just a bit more assertive. ต้องแบบเต็มเลยฮาโรย ใครใหญ่กว่านี้ 500
ประมาณนี้ ถูกต้อง ต้องประมาณนี้ And interestingly, he made them record themselves, clearly for a documentary, but just to also understand probably themselves as a look มี back. การโต้ตอบมีการถามกัน We didn't have that a long time. A while back, you never used to record yourself. I did about now. ก่อนที่เราจะเปิดกล้องเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อมให้นักแสดงทุกคนนะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอินเนอร์เปลี่ยนอะไรบางอย่างให้ใกล้เคียงและพร้อมที่จะไปถ่ายทำคิวหนึ่งให้ได้มากที่สุด เอาไว้นะวันนี้ To keep the ears. Well, I get why their hairs are being cut. They have to match. But it's funny because the character of Tay has his original hair, which is longer. He obviously likes his hair longer. Oh, they love themselves.ในเรื่องเราค่อนข้างที่จะมีเด็กผู้ชายเยอะอะไรเงี้ยเราอยากได้ที่มันลุคดูแฟชั่นแล้วก็ดูมี Okay. ดูผู้ชายด้วยอะไรเงี้ยเช่นตัวมดเองที่เราดีไซน์มา Yeah, Western boy, เด็ก yeah. ฝรั่งที่มาใช้ชีวิตอยู่ในภูเก็ตแล้วก็เรียนแล้วก็เติบโตเป็นเด็กฝรั่งจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับพี่เขาว่าเราจะทำสีผม I got that from his character. I thought he was mixed. ลักษณะรอดู The fact that they're even going down to the detail of their haircuts. แล้วเขาก็อยู่ดีเขาก็ให้มาตัดทรงแบบลองทรงแล้วพอตัดเสร็จปุ๊บพี่เขาบอกมันยาวไปเล็มออกแล้วก็ถ่ายส่งแล้วพอถ่ายส่งพี่เขาบอกยังยาวไปเล็มออกก็คือเล็มมา3 รอบพี่ตอนนี้ใช่ ก็ไม่อยากตัดสกินเฮดเพราะว่าถ้าแบบตัดสกินเฮดมันต้องกันหน้าด้วยอะแล้วแบบหน้าผากมันแบบไม่เท่ากันอย่างเงี้ยตอนนี้ก็โอเคอะตรงนี้ก็โอเค Because your hair is not symmetrical. สบายสุดเลยยาวสุดแล้วเขาบอกผมยาวสุดอะไรวะฝรั่งมาโคตรแสบเลย It will burn, yeah. It's peroxide. Yeah, he definitely looks more Western. ความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือพวกผมครับที่ทุกคนต้องเข้ามาดูก็พวกผมบอกเลยไฮไลท์เรื่องนี้ก็พวกผมนี่แหละ Let's go. Oh. Okay, so this is workshop. This makes sense. It's games, you break the ice. We do this all the time. ซึ่งเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็จะแบ่งกันแบบเป็นหลายกลุ่มอะไรเงี้ยเพื่อทำให้แบบ Watching them interact, you would never expect the intensity that ครั้งนี้ให้แก๊งเพื่อนมา Bilkin and PP bring to their characters that you would never think they were attracted to each other watching เปิด this. กล้องอะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญเลยคือแบบคนที่ต้องเล่นคู่กับ PP บิลกิน PP กับขุนถ้าเข้าฉากกุ๊กกิ๊กจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับบิลกินกับสมายแล้วก็เรียกมาดูว่าอ๋อถ้าซีนน่ารักกุ๊กกิ๊กเขาจะเล่นทางนี้ถ้าซีนดราม่าเขาจะเล่นกันแบบนี้ตัวบิลกิน PP เขาก็ช่วงเวิร์กช็อปช่วงแรกก็จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าตัวละครจะเด็กกว่าตัวเขาเองเพราะตัวเขาตอนนี้เขาก็อยู่ปี3ปี4แล้วน้องๆเขาก็เติบโตมี attitude อะไรที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราต้องรับบทเตะเขาเอวที่เป็นช่วง Oh, so they already know about the maturity then of them in I Promised ใช้ You the อารม Moon. ณ์บ้างหรือบางทีก็แบบเป็นความรู้สึกครั้งแรกอกหักครั้งแรกตื่นเต้นครั้งแรกใจเต้นครั้งแรกอะไรเงี้ยความรู้สึกของเราดูเหมือนไม่ต่างมากแต่จริงๆแล้วถ้าทางการแสดงถือว่ามันต่างเยอะ น้องคนหลับตาเป็นสิ่งที่ต้องการให้ทำต่อไปเนาะถ้าพี่ให้โจทย์อะไร ไม่ว่ามันจะเป็นคำที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักลองทำไปก่อน It's so interesting watching him be the screenwriter. ทำไปก่อนเท่าที่ตัวเองจะตีความได้ทำอย่างเดียวเนาะแล้วเดี๋ยวมาว่ากัน คิดน้อยที่สุดได้ยินปุ๊บ I apologize again. This
this ไปในที่ที่ไม่ได้ constant สมมตินี่คือ freezing is actually really taking me out of this. I didn't realize it would be so bad. ขอให้เดินเร็วขึ้นอีกสัก2 ระดับเดินเหมือนมีจุดมุ่งหมายที่จะไป She's really strict, a bit too strict for my liking. นี่คำนี้อยากทำอะไรดูปุ้งปุ้งตรงเตียงปุ้งปุ้งสื่อสารกันปุ้งสื่อสารกันบินสื่อสารนะตอนนี้ต้องสื่อสารกับผู้เล่นก่อน She wants a lot from them, a lot, which helped the characterization, but I can't say it's actually that needed. พอยที่ตอนแรกเป็นห่วงคือเรื่องเด็กแหละที่ห่วงสุดนะ เพราะว่าถ้าเป็นพาร์ทแบบโตขึ้นไปหน่อยหรือว่าเศร้าดราม่า2 คนนี้ค่อนข้างมีพื้นที่ดีแหละ ก็เชื่อว่ามันจะแบบว่ากระโจนแล้วทำได้อะไรเงี้ยแต่เรื่องความเด็กมันเป็นเรื่องความสนุกสนานอะแล้วว่าอันเนี้ยจะทำให้ตัวเองน่ารัก Yeah, you gotta be young, you gotta be lively. แล้วว่าอันเนี้ยยาก But they're like that anyway. การจาก2 คนนี้ก่อนคือการกล้ากระโจนเข้าไปในหลายความรู้สึกวันแรกมันก็เลยเป็นเรื่องของการใช้สัญชาตญาณเยอะๆให้น้องได้ไปเจออารมณ์ใหม่ๆอารมณ์ที่เขาไม่เคยไป แบบฝึกหัดที่เลือกมันก็เลยจะเป็นแบบมันไม่ได้มีมานู่นนี่นั่นเลยมันคือแค่แบบได้ยินสิ่งนี้ทำ Yeah. ทำมีเสียงเพลงทำอะไรที่ It's interesting techniques, it worked. ทันทีอะไรกระทบปุ๊บทำทันทีจุดยากก็คือสิ่งที่เรากังวลไว้ช่วงแรกก็คือเราว่าพวกมันทำได้ก็คือกระโจนได้นู่นนี่นั่นได้แต่ว่าสิ่งที่ยังเป็นความยากและยังทำ Oh, which part? คือความ whole energy นั้นให้อยู่ใน Okay. So they need to have consistent energy, they kind of, the flow went up and down. ชอบมีเผลอแบบกลับไปใช้หัวคิดมากจนเกินไปอ่ะเพราะว่าเราใช้ชีวิตมาตั้ง20 กว่าปีมันคือความเคยชินเราจะเปลี่ยนเป็นคาแรคเตอร์ตัวใหม่เราก็ต้องฝึกมัดกล้ามเนื้อร่างกายของเรา energy ของเรา Right, okay. แบบที่ตัวละครมันเป็น I guess they were a bit too more, they were too immature if you watched them, yeah. น้องโตนี้มันแบบเป็นโตรุ่นพี่อะ Oh, that was just her practicing. I thought she was just generally being a bit. These 2 little boys were really good for สำคัญมาก the small amount of time they appeared in it. กับน้องโนเบลจะรับบทเป็นเต๋เป็นตอนเด็กของบิลกินนะครับแล้วก็ภูผาจะเป็นตอนเด็กของโอเอลที่เล่นโดยพีพีอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้องคอนวินคนดูให้ได้เพียงช่วงเวลาอันสั้นว่าเขาคือคนเดียวกันนี้ฉะนั้นอ่ะการที่เขาจะให้มันมาจูนให้มันเหมือนกันเนี้ยมันต้องใช้เวลากันสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย It's really intensive, this is. ก็เปิดดูนี่เว้ยเป่าบุญจิ้น เด็กๆทำตามป๊อปเลยนะ You've really got to focus on watching the actors here and characterize them. มาบอกว่ากูกับเจ้าหน้าเหมือนคอนแบบ Yeah, he's very. มึงเป็นแม่มึงก็ต้องอวยมึงบ้างกูว่าไม่เหมือน ไม่เกี่ยว อย่าเล่นให้ดูหน่อยเป็นจัดเจ้าได้ยังไงยืนขึ้นได้คือ ดูหน้าดิไอ้เหี้ยต้องเข้ามาดับเราก็เริ่มเป็นปุ๊บเมื่อ Yeah, he's very animated, which makes characterizing him very difficult. ก็จะเป็นวิธีการที่เราให้บิลกินพีพีเล่น แล้วก็ลองให้ตัวน้องเนี่ยลองศึกษาดูว่าเฮ้ยถ้าเป็นบิลกินพีพีเล่นเนี่ยเขาจะเล่นเป็นทางนี้นะมันก็ค่อยๆเริ่มจูนค่อยๆเข้าหากัน It's a lot they've been asking them to do, a lot. But it's interesting because this is what people don't get to see about actors, that it's not all fun. อะไรเงี้ยที่มันเป็นเสน่ห์ของเขาโนเบลลองดูซิว่าโนเบลสามารถทำแบบนี้ได้ไหมแล้วโนเบลก็ทำได้ ภูผามีเสน่ห์แบบนี้พีลองซึมซับสิ่งนี้ออกไปไหมว่าแบบเอาสิ่งนี้ไปพัฒนากับตัวละครอย่างเงี้ยเขาก็มีการ So interesting watching this develop. มีคาแรคเตอร์ให้เหมือนพี่เขาในตอนโตแล้วค่ะพี่เขาทำอะไรแบบดูแล้วทำตามเวลาของเราพี่เขาเนี่ยปิดปาก
แล้วเวลาพี่เขาอธิบายอะไรมันก็จะไปแบบมือมันก็จะไปผิวอะก็ยาก He's ต้องทำแบบให้มัน I understand that กัน Italians are very กวนนิดๆแล้วก็แบบว่าสบายๆแบบว่าเหมือนแบบพอคุยก็จะคุยสบายๆ ถ้าถามพี่เขา แต่ว่าพี่เขาก็นั่งอย่างนี้ แล้วก็แบบเล่าไปเล่ามาพี่เขาก็นั่งอย่างนี้แล้วก็พี่เขาก็จะขำอะไรวะเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกั I mean he picked up on how he laughs, which is very smart of the kids. ก็ถือว่าเป็นการเวิร์กช็อปที่ผ่านไปได้ด้วยดี น้องๆเขาก็ได้เห็นการรับบทเตะเขาเอวของบิวกิ้นพีพีว่าเป็นทิศทางไหน ตัวบิวกิ้นพีพีเองก็ได้เห็นว่า energy แบบเด็กๆ I mean these two are so energetic. เขาก็จะหยิบยืมพลังงานนั้นไปเล่นในบทของเขา ความเบ Okay. สิกสุด I mean it came out to be a magnificent, one of the best shows ๆ we've เด็กไป watched. เรื่อยๆพี่พีวิกกี้ก็นั่งดู It's interesting. ไม่ซึม energy ซึมพลังงานความสดใสความวัยเยาว์อะไรก็ไม่รู้ไอคาแรคเตอร์ที่เคยบอกว่ามันยังไม่นิ่งมันยังแบบมันยังมาหายพอเจอน้องเด็กปุ๊บกลายเป็นแบบเหมือนหาย energy เจอมันพอมันได้มาเวิร์กช็อปด้วยกันแล้วมันซึมซับพลังงานของความเด็กไปด้วยกันอะไรเงี้ยอีพีวิกกี้ก็คือย้อนวัยได้จริงแล้วก็Okay, I'm บางทีการ it's kind of hard to tell sometimes with what we're watching because we're only seeing เขา snippets. มาอยู่ด้วยกันแล้วมันเลยเกิดขึ้นแล้วว่าอันเนี้ยเป็นเมจิกโมเมนต์ที่น่าสนใจมากก่อนพี่ก่อน บิวกิ้นพีพีต้องไปทำการบ้านเยอะมาก ตัวน้องเขาก็เริ่มหนักใจแล้วว่าต้องไปเตรียมตัวอะไรบ้างรวมถึงมีการใช้ภาษาจีนด้วยในเรื่องตัวบิวกิ้นกับพีพีเองก็ต้องไปเรียนภาษาจีนเพิ่มด้วย รวมถึงในเรื่องพูดภาษาใต้ด้วย คือเขาเล่นทุกฉากเขาเล่นทุกบรรทัด It looks tiring. ไม่ว่าจะพลิก Which I completely get. ไหนก็มีโอเอ๋วทำให้ตัวน้องตื่นเต้นขึ้นแล้วก็ตัวน้องเขาก็แบบเริ่มกดดันเริ่มเครียดด้วยว่าเฮ้ย Here comes problems that they face. เหมือนตอนนี้น้องได้อยู่ในฐานะที่เป็น Yeah, it's hard to be in every scene. ของการทำซีรีส์เรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย A lot of practice, as you can see. Bilkin is a ball of energy. A big ball of energy. ก็สำหรับซีรีส์แปลรักษาไม่ใจเธอนะครับจริงๆก็ It makes it seem like there's gonna be really stressful moments in the next episode. ตั้งใจแล้วก็หมายถึงในทุกรายละเอียดทุกคนอยากให้มันออกมาดีที่สุดเลยครับทุกฝ่ายรู้สึกดีใจที่เหมือนกับว่าพี่ๆเขาแบบให้โอกาสเราได้มาทำด้วยอะไรเงี้ยทั้งพี่บอสทั้งพี่ยงหรือว่าพี่ๆผู้ใหญ่อื่นๆ อยากให้ทุกคนได้รับชมมันแล้วก็หวัง Oh, จะ we ได้เรีย did. นรู้อะไรบางอย่างจากมันไปด้วย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนแบบดูมากจริงครับผม Just get it out. I said it already. The constant pausing because of my internet really did take me out of the moments with this show, and it's really unfortunate because I was trying to watch because it is a documentary. I will say something I have to really applaud Bjorken and PP on is that I didn't sense any sense of chemistry from them like we get in the show. Not an ounce watching them behind the scenes. It just looked like two friends having a laugh, joking about. It was interesting that one of the screenwriters is also an actor that we've seen in Why Are You and in I Promised You the Moon, and probably numerous other things as well. So it's interesting seeing her on both sides because, as you can see, when you're an actor, you don't have the control, but as someone who has some form of control, she's quite stern. I did sometimes watch it and think, because I can be really stern,
It felt a bit too controlling. Even though we got an amazing show, I wonder if they let them have a little bit of freedom in certain aspects. What was interesting as well was having the haircuts developed for the characters, and they were really specific on what they wanted. The fact that they wanted some to have a southern dialect or accent compared to obviously a northern one, which really made sense considering what they were doing with certain characters. Having the kids mimic them, which you do. You ask them to follow, to shadow, to watch, so that the kids can mime and understand it better. Because you want it to feel authentic, like these were them when they were younger. Difference is, they're asking them to watch them while they're workshopping, and that's very different from when you're actually performing on camera. So I think they probably would have to have tweaked that while they were doing the workshops and then actually film it so that they can get a better sense. Bilkin is a ball of energy. You can tell how young everyone is. He is very hyperactive, but it looks like there's going to be a lot of stress in the second part because they've got a lot of dramatic scenes, and they are in every scene more or less, and it's very dramatic. It's very hard being an actor and being in that many scenes because usually you get a little reprieve where you can have like a day off or half a day so you can relax. It doesn't work for these two by the looks of how it was filmed. And I really liked kind of seeing everyone together, everyone practicing. They were recording one another. We saw on the Zoom calls the two main actors how close their friendship is, but also they're quite competitive with one another, and how it came about from My Ambulance. If you've seen that, then you know the ending. If you haven't, well, they spoil it for you. I'm glad they didn't go with the original idea and they changed it, because I told Sunset About You and I Promised You the Moon is some of the best hours of show, movie, however you want to put it together, that I've seen. And you can see how it worked because they really delved into the characters and really wanted you to understand that they knew what they were doing. It was very intense, and that's something I really appreciate them showing, which is I think people think acting is very simple, it's very easy, and that's all you do. The amount of people I've known throughout my life who said acting is the easiest thing they've ever done, it's like, no, what you have done was what a kid does, which is just amateur acting, not trained professional acting. And as you can see from that, it's a lot of intensity, it's a lot of playing around to kind of break the ice, get to know one another, because you do get embarrassed when you act silly around people you don't know, and you kind of have to let that go. But then they want them to incorporate emotions, feelings, movements, stuff like that. And this is only episode 1 of the documentary. There's still many other parts to come, and we haven't even got to when they're filming yet. So that will show the intensity from those moments, and we can see it gets quite intense. But I'm glad they're showing this side where it's extremely intense. The workshops are hours long. They're usually weeks before, because I think people get shocked sometimes how quick filming can be, but there's an intensity beforehand, and these workshops are done all around the world. And it gives us a sense of what the actors are like away from it. And that's why I applaud them so much, because the chemistry on set, you never would picture from what you just saw there. It just looked like two friends who were joking about. But then when you watch the show, the chemistry is so magnifying that it does make you take a step back and think, oh yeah, these are characters. And I think the documentary does, for me, actually helps separate, even though I separated them before, it helps even more to separate them now, because you get to see their real personalities. Thank you for watching. That was I Told Sunset About You documentary part 1, and I will be back with part 2 very soon.